พี่น้องครับเคยคิดไหมว่าความอิสระในยุค AI เนี่ยมันราคาเท่าไหร่หลายคนเบื่อเบลอกับการตื่นเช้าไปตอกบัตรเป็นลูกจ้างเขาเนาะต้องเร่งรีบทำงานและเจอแรงกดดันเยอะแยะจนอยากจะลาออกมารับงานเองเป็นนายตัวเองนั่งทำงานชิลๆอยู่บ้านแม่นบอกครับแต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยโดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ในยุคเนี้ยความอิสระที่ว่า มันอาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงหลายเด้อจนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมซะอีกวันเนี้ยแอปจะพาไปส่องชีวิตจริงของจาเร็ดหนุ่มจีนวัย28 ปีที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นถึงวิศวกรคอมพิวเตอร์ในบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เงินเดือนเยอะด้วยนะครับพี่น้องแต่เขาเลือกที่จะทุบหม้อข้าวตัวเองลาออกมาเป็นคนรับงานอิสระซะงั้น เพียงเพื่อจะหนีระบบงานมหาโหดที่คนจีนเขาเรียกว่า996นะครับหรือทำงาน9โมงเช้าถึง3ทุ่มสัปดาห์ละ6วันปาดบ่าเฮ็ดงานกันแท้ เมื่อจาเรตออกมาแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันครับจาเรตและภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันแค่ปีเดียวเนี่ยอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆบนดาดฟ้าตึกเก่าย่านเมืองโบราณที่สร้างตั้งแต่ปี1990ครับผม พี่น้องคิดตามเด้อตึกเก่าๆส้มๆสายไฟรกๆบนดาดฟ้าน่ะมีห้องที่ต่อเติมขึ้นมาแบบผิดกฎหมายไม่มีโฉนดไม่มีสิทธิ์ในที่ดินแต่อาศัยจ่ายเงินให้เจ้าของตึกชั้นล่างเป็นรายเดือนโดยไม่มีการเซ็นสัญญากันเด้อที่น่าแปลกคือแม้ว่าประเทศจีนในปัจจุบันเมืองใหญ่ๆจะมีแอร์ใช้กันแทบทุกบ้านแต่ห้องของจาเร็ดเนี่ยบ่มีแอร์ด้วยครับผม หน้าห้อนที่จีนเนี่ยตับแตกบ่แพ้บ้านเฮาเลยเด้อ แต่อดีตวิศวกรคอมพิวเตอร์คนเนี้ยเขาก็มีวิธีคลายร้อนของเขานะครับคือเอาปืนพ่นละอองน้ำแรงดันสูงเนี่ยมาดัดแปลงพ่นใส่กำแพงห้องเพื่อลดอุณหภูมิครับผมถ้าเป็นบ้านแอดกะเอาไปสีหลังคาหอนๆเลยครับเออและเพราะรายได้จากการรับจ้างเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์มันไม่แน่นอนนะครับ อะไรที่ซ่อมเองได้เนี่ยหรือสร้างเองได้จาเร็ดเฮ็ดเองหมดเลยครับประหยัดสุดๆอย่างเช่นซ่อมพัดลมเก่าทำลำโพงจากเศษเหล็กเศษไม้ประมาณเนี่ยครับเรื่องกินอยู่ของสองผัวเมียเนี่ยให้ดอกเบิ่งครับมาครับพี่น้องของกินคู่ทุกคู่ยากของหลายคนรวมแอดนำเด้อที่จีนเนี่ยมันซองละ5 หยวน หรือประมาณ25-30 บาทครับแต่อย่าลืมขอเสียมันเด้อว่าสารอาหารน่ะมันบ่ค่อยมีเด้อมันมีแต่เกลือน้ำมันโซเดียมและสารกันบูดจังได้ก็อย่ากินบ่อยเด้อพี่น้องทีนี้เราอาจจะสงสัยว่าอ้าวจาเร็ดเขาก็เป็นคนเก่งเรียนจบสูงเป็นถึงวิศวกรคอมพิวเตอร์ทำไมมันถึงตกต่ำปานนั้นจุดนี้แหละครับคือเกร็ดความรู้ที่แอดอยากจะให้ฟังดีๆ ปัจจุบันจาเร็ดและเมียเนี่ยมีรายได้รวมกันประมาณ 6,000 หยวนต่อเดือนก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทไทยนะครับซึ่งถ้าเปรียบกับ 2 ปีแรกที่เขาออกมาทำฟรีแลนซ์น่ะรายได้เขาลดลงไปเยอะมากสาเหตุหลักมาจาก AI ครับผมจาเร็ดบอกเองเลยว่ายิ่งเขาเห็น AI เนี่ยมันฉลาดขึ้นเท่าไหร่เขายิ่งหลอนและมืดแปดด้านมากขึ้นเท่านั้นครับสมัยก่อนเนี่ย คนจะจ้างเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ต้องจ่ายเงินแพงๆเพราะมันยากต้องหาข้อมูลนานแต่เดี๋ยวเนี่ยเจ้า AI มันเก่งมากสั่งมันคำเดียวมันเขียนโค้ดออกมาได้เสร็จสับในเวลาไม่กี่นาทีส่งผลให้ราคาค่าจ้างงานในตลาดฟรีแลนซ์ถูกกดราคาลงแทบไม่เหลืออะไรเลยครับคนจ้างเนี่ยเขาหัวหมอเพราะรู้ว่าใครๆก็ใช้ AI ทำได้ เมื่อรายได้จากคอมพิวเตอร์เนี่ยมันหวบลงจาเร็ดทำยังไงล่ะบาดเนี่ยตกเย็นช่วง6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเนี่ยเขาต้องสลัดคาบวิศวกรคอมพิวเตอร์แปลงร่างเป็นไรเดอร์ส่งอาหารครับเพื่อหาเงินเนี่ยมาช่วยจ่ายค่าเช่าห้องครับพี่น้องแต่ตลาดไรเดอร์ที่จีนมันก็ไม่หมูเด้อเพราะตอนเนี้ยคนตกงานเยอะมากแล้วหันไปวิ่งส่งอาหารเนี่ยกันเพียบบริษัทแอปส่งอาหารเนี่ยก็เลยเริ่มกดราคาค่าเที่ยวลงทีละนิดเพราะเขารู้ว่ายังไงก็มีคนยอมวิ่งจาเรตเนี่ยวิ่งหลังกดหลังแข็งขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ต้องแอบดัดแปลงให้วิ่งเร็วขึ้นเพื่อ
ให้ทันเวลาที่แอปกำหนดคือถ้าไม่แต่งรถก็ส่งของไม่ทันนะครับแล้วมันก็จะโดนระบบแบนอีกแลกกับค่าแรงชั่วโมงละประมาณ20-30หยวนหรือประมาณ100-150 บาทวันไหนฝนตกหนักๆถึงจะได้ค่าเที่ยวพิเศษเพิ่มเป็นเที่ยวละ10หยวนครับโอ้สู่ชีวิตคักที่ไทยเราเองตอนเนี้ยเท่าที่แอดพอจะรู้ข้อมูลมาบ้างนะครับวัยรุ่นไทยจบใหม่จำนวนมากเนี่ยไม่อยากเข้าทำงานในโรงงานหรือไม่อยากเป็นลูกจ้างในออฟฟิศเพราะเงินเดือนมันน้อยนะครับแต่อยากออกมารับงานอิสระเป็นยูทูบเบอร์เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารส่งของส่งพัสดุประมาณนั้นเลยครับแอปส่งอาหารในไทยก็ผูกขาดอยู่ไม่กี่เจ้าสมัยก่อนเนี่ยวิ่งใหม่ๆมันก็จะได้เงินดีค่าคอมมิชชั่นดีอยู่เนาะแต่พอคนแห่มาทำกันเยอะขึ้นแอปเขาก็เริ่มปรับราคาค่ารอบลดลงเรื่อยๆไรเดอร์บ้านเราเนี่ยก็อึดถึกทนไม่แพ้จีนเลยครับผมถ้ามองในเรื่องนี้แบบชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำเนาะความอิสระที่ไม่มีเงินสำรองเนี่ยมันคือความไม่มั่นคงดีๆนี่เองครับพี่น้องในคลิปเนี่ยมีฉากหนึ่งที่สะกิดใจมากคือจาเรตเนี่ยขี่รถไปส่งอาหารที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าลูกค้าที่สั่งข้าวเนี่ยคือไรเดอร์คนที่เพิ่งโดนรถชนขาหักนอนอยู่บนเตียงคนไข้ครับนี่แหละครับคือราคาของความอิสระถ้าวันไหนเนี่ยเราเจ็บไข้ได้ป่วยวันนั้นน่ะรายได้เนี่ยกลายเป็นศูนย์ทันทียิ่งตอนเนี้ยกฎหมายช่วยเหลือไรเดอร์ในจีนนะครับยังไม่บังคับใช้แบบเต็มรูปแบบไรเดอร์คนนั้นน่ะต้องควักกระเป๋าจ่ายค่ารักษาเองไม่น้อยเลยแถมไม่มีเงินชดเชยตอนนอนที่โรงพยาบาลด้วยนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยอย่าคิดแค่ว่าเรียนอะไรก็ได้แล้วจบมาค่อยว่ากันเด้อหรือคิดแค่ว่าโตขึ้นเนี่ยจะสบายด้วยการเป็นเจ้านายตัวเองยุคเนี้ยต้องเรียนรู้การใช้ AI ให้เก่งกว่าคนอื่นต้องเป็นคนที่สั่งงาน AI ไม่ใช่ให้ AI เนี่ยมาแย่งงานเราเด้อและถ้าใครคิดว่าจะลาออกจากงานประจำแล้วมาเป็นฟรีแลนซ์หรือมาวิ่งไรเดอร์เต็มตัวเนี่ยแอดก็อยากจะสะกิดใจว่าอย่าเพิ่งทุบหม้อข้าวตัวเองเด้อถ้ายังไม่มีเงินเก็บสำรองไว้สักอย่างน้อย 1-2 ปีและอย่าหวังพึ่งรายได้ทางเดียวเหมือนกันนะครับถ้ากำลังทำงานประจำอยู่ก็ให้ลองหาอาชีพเสริมทำควบคู่กันไปก่อนเด้ออย่าเพิ่งเอาความอยากอิสระมาแลกกับความเสี่ยงในวันที่เงินเนี่ยมันหายากเลยครับผมสรุปแล้วแอดว่าความอิสระที่แท้จริงเนี่ยต้องเริ่มจากการมีรากฐานที่มั่นคงครับการเป็นเจ้านายตัวเองมันก็ดีอยู่เด้อมันสบายใจและไม่มีใครมาคอยสั่งแต่ในวันที่ไม่มีหัวหน้าคอยคุมหรือไม่มีบอสมาคอยกดดันเราทำงานตัวเราเองนั่นแหละครับที่ต้องมีวินัยมากกว่าเดิมเป็น10 เท่าและต้องยอมรับความจริงว่าวันไหนไม่ทำคือไม่มีเงินนะครับวันไหนป่วยนี่คือจบเลยเด้อแต่ถึงโลกมันจะอยู่ยากแอดเชื่อว่าถ้าเราไม่ย่อท้อรู้จักปรับตัวเหมือนอย่างจาเรตที่แม้รายได้จะตกต่ำสุดๆแต่เขาก็ไม่เมินเงินน้อยนะครับยอมไปวิ่งส่งอาหารตากฝนเพื่อประคองครอบครัวขยันซื่อสัตย์และประหยัดยังไงเราก็ต้องรอดครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ